ในทศวรรษต่อมาสงครามโลกครั้งที่2ยุคใหม่ของความสัมพันธ์เย็นชานำทางระหว่างมหาอำนาจสูงสุดของกาลเวลาสงครามเย็นสำหรับส่วนใหญ่นั่นหมายถึงประเทศทุนนิยมสู้กับค่ายคอมมิวนิสต์การต่อสู้ทางอุดมการณ์ระหว่างตะวันออกกับตะวันตกสหรัฐสู้กับสหภาพโซเวียตแต่มันไม่เป็นที่ชัดเจนมือที่3มากวนน้ำให้คุณและนำความซับซ้อนมาสู่ความสัมพันธ์นี้จีนและคนรับผิดชอบเรื่องนี้เป็นผู้ก่อตั้งของลัทธิคอมมิวนิสต์จีนเหมาเจ๋อตุงตัวเหมาเองไม่เคยประกาศสนับสนุนสหภาพโซเวียตต่อต้านสหรัฐตำแหน่งของเหมายักย้ายระหว่างโซเวียตและอเมริกันขัดขวางความสมดุลแห่งอำนาจการมีส่วนร่วมในสงครามเย็นของจีนสาธารณชนไม่เคยได้รับข้อมูลเป็นเวลานานจนถึงตอนนี้การปล่อยเอกสารสำคัญของจีนเร็วๆนี้ได้เปิดเผยกลยุทธ์สงครามเย็นและเรื่องส่วนตัวโดยละเอียดของเหมานี่คือบันทึกของผู้รู้เห็นของชายและหญิงที่ต่อสู้แนวหน้าของสงครามเย็นของเหมาในปี 1950 กาฟู่เถียนอายุไม่ถึง 20 ปีเมื่อถูกส่งไปรบที่โซชินเรซวัวในเกาหลีในหน้าหนาวที่หิมะหนาผมจะอายุ 80 ในปีนี้แล้วอยู่ในกองทัพที่ 39 ทำหน้าที่เป็นหน่วยกู้ชีพในสนามรบทำหน้าที่ที่โรงพยาบาลทหารในสนามรบโชซินนั่นเองสิ่งที่ประทับใจที่สุดของซินของผมก็คือหิมะความเวิ้งว้างปกคลุมไปด้วยหิมะคุณแทบมองไม่เห็นอะไรอากาศก็ยังหนาวและถนนก็ลื่นคุณขึ้นไปบนเขาไม่ได้ตอนกลางวันเพราะว่าเครื่องบินของศัตรูอาจโจมตีได้มันเป็นแบบนั้นนะครับต้องระวังให้ดีเนี่ยตอนกลางคืนนี่มันก็หนาวซะจนคุณแบกอะไรไม่ได้ผมจำได้ว่าเท้าผมมันเหนื่อยล้าเมื่อตอนที่เรามาถึงในที่สุดสงครามเกิดขึ้นในคาบสมุทรเกาหลีระหว่างทุนนิยมทางใต้กับคอมมิวนิสต์ทางเหนือประธานเหมาเรียกร้องกลุ่มปฏิวัติหนุ่มสาวชาวจีนให้ต่อสู้เพื่อชาติเก่ากับกลุ่มชุมนุมหลายพันถูกเรียกมาโดยประธานเหมาเจ๋อตุงเพื่อช่วยเกาหลีเหนือต่อสู้กับศัตรูของจีนในเกาหลีภาพเหล่านี้อยู่ในหมู่ภาพหายากที่สุดในเอกสารสำคัญในช่วงสงครามที่ถ่ายโดยช่างภาพช่วงสงครามและเพิ่งออกสู่สายตาคนทั่วไปเมื่อเร็วๆนี้5 ปีก่อนเกิดสงครามเกาหลีเอเชียตะวันออกเป็นความโกลาหลทั่วไปหมดในปี 1945 ญี่ปุ่นเพิ่งยอมจำนนเนื่องมาจากระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิคาบสมุทรเกาหลีถูกแบ่งออกระหว่างเหนือและใต้ที่เส้นขนานที่ 38 ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและสหรัฐตามลำดับจีนก็กระทบกระเทือนจากการยึดครองของญี่ปุ่นด้วยการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2จีนต้องเจอกับสงครามกลางเมืองอีกครั้งระหว่างพรรคก๊กมินตั๋งที่มีสหรัฐหนุนกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนผู้นำคอมมิวนิสต์ที่ได้รับความนิยมชื่อของเขาคือเหมาเจ๋อตุงเหมาเจ๋อตุงเข้าร่วมประชุมการก่อตั้งในปี 1921 ชายพื้นเมืองที่เชื่อว่าพลังสูงสุดในจีนเป็นของชาวนาที่เป็นประชากรของชาติมากถึง80%เป็นที่รู้กันว่าเหมามีกลยุทธ์ทางการทหารที่ชาญฉลาดกลยุทธ์ทางการทหารของเหมาเจ๋อตุงเป็นรูปเป็นร่างช่วงสงครามโลกครั้งที่2และพัฒนาเต็มที่ในช่วงสงครามกลางเมือง
ช่วงปี 1946 ถึง 1949 มันเรียกว่าสงครามการปฏิวัติสงครามต่อต้านจักรวรรดิกับชาตินิยมกลยุทธ์ของเหมาในทั้งสองสงครามก็เพื่อชัยชนะทั้งสิ้นในปี 1949 กองทัพแดงชนะสงครามที่สู้กับก๊กมินตั๋งเด็ดขาดต่อเนื่องพอเดือนตุลาคมปีนั้นเหมาเข้าควบคุมปักกิ่งเมืองหลวงและประกาศเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างไรก็ตามเวทีที่จัดขึ้นเพื่อจีนคอมมิวนิสต์ก็เพื่อเผชิญศัตรูที่สำคัญที่สุดอเมริกาวันที่ 25 มิถุนายน ปี 1950 เหตุการณ์ในแถบเกาหลีเปลี่ยนเหตุการณ์ของประวัติศาสตร์เกาหลีเหนือใช้กำลังบุกรุกเกาหลีใต้เข้ามาถึงปูซานสหรัฐเข้ามาช่วยเกาหลีใต้ส่งกองทหารอเมริกันเข้ามาสู้เคียงข้างกับเกาหลีใต้ 15 กันยายนอเมริกาตัดสินใจแฝงกลยุทธ์ที่จะถอยจากปูซานและโจมตีจุดอ่อนทางทะเลที่อินชอนกองกำลังสหรัฐแล่นเกาหลีเหนือกลับไปยึดเมืองหลวงเปียงยางและรุกคืบเข้าไปเกือบจะถึงเขตแดนจีนสงครามเกาหลีเกิดขึ้นตรงช่วงที่วิกฤตมากครับสหรัฐเห็นว่าสงครามเป็นส่วนหนึ่งของการต่อต้านคอมมิวนิสต์ทั่วโลกสงครามเย็นหมายถึงสิ่งที่ต่างไปกับคนที่ต่างไปอเมริกาและโซเวียตเชื่อว่าสงครามเย็นเป็นการแข่งขันเผชิญหน้าระหว่างสองมหาอำนาจเหมาเชื่อว่าสงครามเย็นเป็นเรื่องของจีนอาจจะถูกบุกรุกโดยอเมริกาเหมาจึงเตรียมป้องกันสิ่งที่พอจะเห็นว่าสหรัฐจะรุกรานจีนในเวลาต่อมาพอเข้าสู่สงครามเหมาหวังที่จะวางพื้นฐานของจีนให้เป็นมหาอำนาจในสายตาของโลกแต่ที่สำคัญกว่านั้นเหมามองสงครามเป็นโอกาสที่จะเร่งมวลชนตอนที่เหมาตัดสินใจส่งกองทหารจีนไปเกาหลีสาธารณรัฐใหม่หรือสาธารณรัฐของประชาชนมีอายุแค่ปีเดียวเท่านั้นมันเป็นเด็กน้อยภายในมีปัญหา108แต่เหมาต้องการความสำคัญ2 ถึง 3 อย่างเพื่อรวบรวมอำนาจของเขาให้ได้การควบคุมทางการเมืองเป็นครั้งแรกหรือก่อตั้งอำนาจอันชอบธรรมของจีนคอมมิวนิสต์ขึ้นมาให้จงได้การยึดจีนของเหมายังไม่เป็นปึกแผ่นเขาต้องการให้ประชาชนของเขาเชื่อในตัวของเขาอย่างมากเขาสร้างลัทธิส่วนตัวความศรัทธาเหมารอบๆตัวเขามั่นใจมากแต่ว่าในทางกลับกันเขาก็ตื่นเต้นเขาถูกครอบงำด้วยฝันร้ายของจลาจลชาวนาจีนส่วนใหญ่หลังจากที่พวกเขาล้มล้างระบอบที่เก่ากว่าพวกเขาล้มเหลวที่จะยึดอำนาจไว้วิสัยทัศน์ของเหมาเป็นแรงบันดาลใจให้มวลชนหนึ่งในนั้นก็คือซ่งหลิงวัย14 ปีอยู่ในหมู่บ้านในเทียนจินเธอเป็นผู้ตามที่ซื่อสัตย์ของเหมากระหายที่จะทำทุกอย่างเพื่อประเทศจีนใหม่ฉันเกือบ75แล้วตอนนี้เดิมทีฉันมาจากกองกำลังที่66ประมาณเดือนสิงหาคมหรือกันยายนเราได้รับคำสั่งมีภารกิจและพวกเขาต้องเลือกคนอย่างน้อยร่างกายของเราก็ต้องแข็งแรงเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนเราแค่นั่งในรถในทีมของเรามี10 คนเราไป
ถึงเกาหลีเหนือ ตอนที่ทีมของเราได้รับหน้าที่ พวกเขาพูดว่าคนไม่กี่คนนี่จะไปที่สนามรบที่ 66 โรงพยาบาลปฏิบัติการ ไม่มีการฝึกที่เหมาะสม หน่วยแพทย์และหมอจะสอนเรา หมอและทุกคนจะบอกภารกิจหรือว่างานของเราเมื่อไปถึงที่นั่น และนั่นก็เป็นตอนที่เรารู้ว่าต้องดูแลทหารบาดเจ็บ การสู้รบที่เร็วที่สุดครั้งหนึ่งเกิดขึ้นใกล้แม่น้ำยาลู ภาพเหล่านี้เป็นภาพหายากที่ถ่ายโดยช่างภาพจีนในวันที่ถูกกำหนดในเดือนสิงหาคมปี 1950 ทหารจีนกว่า 300,000 นายมาพบกันที่เขตแดนฝั่งจีนที่ยาลู เป็นค่ำคืนที่มืดมิด ทั้ง 18 หน่วยเริ่มแทรกซึมข้ามชายแดน พวกเขาอยู่ภายใต้การคุ้มกัน ตรวจจับไม่ได้ พวกเขาเข้าโจมตีกองกำลัง UN อย่างไม่ทันตั้งตัว การโจมตีทำให้กองกำลัง UN เกิดความประหลาดใจ แม็กอาเธอร์ส่งโทรเลขไปวอชิงตัน มีข้อความว่าเราเผชิญกับสงครามใหม่ทั้งหมด กองกำลังจำนวนมากถูกส่งมาแนวหน้าใหญ่มาก กองกำลังอเมริกาใช้คำว่าคลื่น คนอเมริกันอธิบายเราว่าเป็นทะเลมนุษย์ที่สงครามทหารของเราเข้ามาเป็นคลื่นอย่างต่อเนื่องกับความอันตรายที่เป็นนักสู้สดใหม่เราทุกคนไม่หวาดหวั่นที่เข้าสู่สงครามตอนนั้นเราไม่มีอะไรให้คิดถึงหรือทำให้ควายเขวยิ่งสงครามโหดร้ายมากขึ้นเราก็ยิ่งมีความกล้าหาญมากขึ้นตามไปด้วยเราสู้สุดชีวิตสำหรับเหมาเดิมพันนั้นสูงล้มเหลวที่จะขับไล่อเมริกาให้ออกจากเกาหลีมันสร้างความไม่ปลอดภัยให้จีนมันเป็นคำถามของการอยู่รอดสำหรับพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนที่เพิ่งหัดเดินเดือนกันยายนปี 1950 จีนพบว่าตัวเองพัวพันในสงครามอุดมการณ์ต่อต้านอเมริกาสนามรบคือคาบสมุทรเกาหลีเหมาต้องการพิสูจน์กับประชาชนของเขาว่าการเข้าร่วมสงครามเกาหลีเป็นการทำในสิ่งที่ถูกต้องในการแสดงความกล้าหาญเหมาส่งลูกชายของเขาไปอยู่ในแนวหน้าเพื่อที่จะระดมกองกำลังและโน้มน้าวนายพลจีนส่วนใหญ่ที่ไม่เชื่อว่าจีนควรสู้สงครามต่อต้านสหประชาชาติได้เหมาส่งลูกชายเหมาอันหญิงไปเกาหลีในฐานะล่ามภาษารัสเซียแต่ไม่ช้าเรื่องเศร้าก็จู่โจมเหมาน้อยช่วงการโจมตีทางอากาศของสหประชาชาติเหมาอันหญิงถูกฆ่าในเดือนพฤศจิกายนปี 1950 เหมาสูญเสียลูกชายไปในสงครามเกาหลีการตายของลูกชายไม่ได้ขัดขวางสิ่งสูงสุดของผู้นำจีนหากจะมีก็เป็นการเพิ่มความเข้มแข็งในการตัดสินใจเหมามั่นใจที่จะขับไล่ศัตรูขณะที่ทหารของเหมาเข้าใกล้เส้นขนานที่ 38 มีภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจีนควรข้ามเขตแดนและผลักดันต่อไปหรือไม่เหมาหมกมุ่นกับชัยชนะมากเกินไปนะครับเขาลำพองเกินไปกับชัยชนะก่อนหน้านี้ก็เลยเร่งสู่ทางใต้ของคาบสมุทรแต่ไม่ใช่นายพลทุกคนของเหมาจะมองโลกในแง่ดีเหิงเต๋อไหวผู้บังคับบัญชาของกองกำลังอาสาสมัครรู้ว่าจีนมีการป้องกันที่อ่อนแอและยิ่งระวังมากขึ้นช่วงเวลานั้นเผิงกลับมาปักกิ่ง2 ครั้งด้วยกันและพยายามที่จะโน้มน้าวเหมาว่า
เราควรมีกลยุทธ์รอบคอบ หรือป้องกันมากขึ้นในเกาหลีเหมากับสตาลินแปลกใจคุณชนะสงครามทำไมหยุดซะละตอนนี้เราควรจะครองเกาหลีทั้งหมดเราชนะสงครามใช่ไหมเพิงบอกว่าไม่เราต้องการสร้างการป้องกัน เพิงถูกปฏิเสธ 31 ธันวาคม 1950 จีนเปิดตัวการต่อสู้ต่อต้านกองกำลังอเมริกา คราวนี้พวกเขาดำเนินต่อไปถึงโซล กองกำลังสหประชาชาติล่าถอยต่อเนื่องสำหรับเกาที่เป็นเสนารักษ์เก่าวันที่เขาเดินทัพเข้าสู่โซลเป็นช่วงที่ต้องจดจำ เราเดินทางอย่างเร็วรองเท้าของเราก็ขาดตอนมาถึงโซลสถานการณ์ในโซลช่วงเวลานั้นมันก็ต่างไปอย่างสิ้นเชิงนั่นแหละครับผมจำได้ว่าทุกอย่างถูกซ่อนและเก็บให้พ้นสายตาไปเลยเราเข้าโซลในคืนที่มันมืดมิดบ้านเรือนก็ปิดเงียบไปแทบไม่เห็นใครบนถนนแล้วก็มีแต่เสียงปืนเราก็ต้องเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแต่ความดีใจอยู่ไม่นานกองกำลังสหรัฐดันกลับและจีนต้องทำการป้องกันกองกำลังจีนประสบกับการเสียชีวิตอย่างหนักเพราะช่องว่างของเทคโนโลยีระหว่างกองกำลังจีนกับกองกำลัง UN กองกำลังจีนใช้อาวุธสงครามโลกครั้งที่2จากสหภาพโซเวียตบ้างก็มาจากอาวุธที่ญี่ปุ่นทำกันขึ้นมากองกำลังสหรัฐและ UN มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ารวมทั้งเครื่องบินขับไล่เครื่องบินเจ็ตที่สมบูรณ์ที่ยิงจรวดปืนใหญ่และรวมไปถึงอาวุธอัตโนมัติ30หรือ 40% ของทหารจีนที่ได้เสียชีวิตในสงครามเกาหลีพวกเขาถูกฆ่าโดยอาวุธหนักแทบจะทั้งสิ้นตลอด6 เดือนต่อไปมันเป็นการคุมเชิงกองกำลังจีนกับอเมริกาผลัดกันได้เปรียบและเสียเปรียบหลายเดือนถัดมาพิสูจน์ได้ว่าเป็นสงครามที่มีคนเสียชีวิตมากที่สุดจนถึงปัจจุบันวันที่ 19 เมษายน ปี 1951 กองกำลังจีนเปิดการโจมตีอเมริกาครั้งที่ 5 ใน 8 เดือนต่อมาจีนกับสหรัฐเข้าสู่สงครามยืดเยื้อกองพลที่ 33 ถูกปล่อยกองกำลังจีน 700,000 นายบนภาคพื้นดินสู้อย่างต่อเนื่องใกล้เขตปลอดทหารเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งสมรภูมิ Triangle Hill ผมอยู่ในหน่วยปืนใหญ่ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนผมชื่อหวังคินผมอายุ80 ปีผมมาจากมณฑลอันปิงจังหวัดเหอป่วย Triangle Hill เป็นที่เล็กๆมีพื้นที่4 ตารางกิโลเมตรทำไมมาสู้กันที่ Triangle Hill ก็เพราะว่าสหรัฐอยากจะควบคุมความสัมพันธ์3 กลุ่มจากยอดเขานี้การเคลื่อนไหวของศัตรูอาจจะถูกจับได้ควบคุมตรงภูมิประเทศตรงนี้ได้น่าจะได้เปรียบนั่นจะเป็นการได้เปรียบอย่างมากก็เป็นยุทธศาสตร์ของเขาครับ
เราเสียกระสุนปืนใหญ่ไป3 ล้านลูกนั่นเป็นกระสุนที่มากมายสำหรับพื้นที่4 ตารางกิโลเมตรแม้แต่พื้นหินก็เสียหายจากการทำลายล้างเราไม่มีน้ำดื่มในถ้ำเพราะศัตรูพยายามกั้นทางเข้าถ้ำของเราด้วยการยิงจรวดมาที่เราทำให้ตัดอาหารและน้ำแม้สถานการณ์จะเลวร้ายเราก็ต่อสู้สงครามต่อไปมันลำบากมากๆสถานการณ์ตอนนั้นคับขันมากจริงๆแทบตายการล้มตายสูงทั้งสองฝ่ายที่ผ่านมามากกว่า 100,000 นายตายในสงครามการบาดเจ็บมีมากขึ้นหลายหมื่นนายทหารบาดเจ็บที่เรารับมาจริงๆแล้วมาจากแนวหน้าและได้การรักษาขั้นพื้นฐานเพื่อที่ให้เลือดหยุดกับการปฐมพยาบาลมันเหมือนกับจุดแวะพักสำหรับพวกเขาแต่บ้านหลังใหญ่มีคนนอนเรียงรายกันเต็มไปหมดแล้วเราก็ได้คัดแยกพวกเขาเพราะว่าพอเราก้าวเดินอาจจะบังเอิญไปเหยียบแขนหรือว่าขาได้สภาพแวดล้อมตอนนั้นมันน่ากลัวมากๆมีทหารที่บาดเจ็บมากมายและทหารเหล่านี้ก็เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเมาวางแผนนโยบายทางทหารที่เขารู้สึกแน่ใจว่าจะสำเร็จในสมรภูมิในแผนเหล่านั้นได้แก่การโจมตีกองกำลังแยกด้วยกำลังที่แข็งแกร่งการจู่โจมต่อเนื่องการฉกเอาเมืองที่การป้องกันอ่อนแอและทำให้กองกำลังสดชื่นระหว่างรบช่วงการต่อสู้2 ครั้งแรกจากเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนปี 1950 กลยุทธ์นั้นได้ผลกองกำลัง UN ล้มตายอย่างหนักแต่ว่าต่อมากลยุทธ์ขับไล่กองกำลัง UN ออกจากเกาหลีไม่ประสบความสำเร็จกองบัญชาการ UN รู้ถึงความขาดแคลนหรืออ่อนกำลังของกองกำลังจีนกองบัญชาการ UN เรียกมันว่าภารกิจโจมตีตลอดสัปดาห์เพื่อแสดงลักษณะระบบจัดส่งของจีนโดยเฉลี่ยทหารแบกของไว้ได้ประมาณ1 สัปดาห์มีแค่นั้นสำหรับภารกิจต่อไปความสำเร็จแรกเริ่มไม่ช้าก็นำไปสู่ความผิดหวัง 23 พฤษภาคมความกลัวของเหมากลายเป็นจริงหน่วยที่ 180 ของจีนเกือบถูกกวาดล้างหมดในการล้อมโจมตีจอมพลเพิงเจ๋อไหวพยายามให้สัญญาณการป้องกันกับผู้นำในปักกิ่งอีกครั้งแต่การเตือนถูกเพิกเฉยตอนที่เพิงเร่งกลับปักกิ่งเพื่อขอความช่วยเหลือมากขึ้นเขาหัวเสียมากเขาเห็นผู้นำพรรคอยู่ท่ามกลางงานเต้นรำมันเป็นคืนวันเสาร์ทุกคนสนุกกันอย่างมากและเขาก็โมโหและตะโกนออกไปว่าเรากำลังจะตายสู้กันในเกาหลีและพวกคุณยังมีปาร์ตี้ที่บ้านผมจะบอกทหารของผมยังไงด้วยไม่มีผู้ชนะที่ชัดเจนในฝ่ายใดทั้งเหมาและสหรัฐพิจารณาการพักรบจริงแต่ความสงบไม่ได้มาได้ง่ายๆ
สงครามเกาหลีถูกลากไปมากกว่าปี ตั้งแต่เสียงปืนครั้งแรกในวันที่ 25 มิถุนายน ปี 1950 แต่ไม่ว่าจีนหรือสหรัฐก็ไม่มีใครชนะสงคราม กับการคุมเชิงทั้งสองฝ่ายตกลงมาร่วมโต๊ะเจรจา แต่เหมาทำแบบไม่เต็มใจ การเจรจาและต่อสู้ เป็นการจัดการสองทางเสมอในทฤษฎีความคิดของเหมาพอคุณสู้คุณสร้างฐานะความนิยมชมชอบให้คุณเพื่อเข้าสู่โต๊ะเจรจาพอคุณเจรจาคุณก็ซื้อเวลานั่นเองนะครับ ประเด็นหนึ่งพิสูจน์ว่าเป็นอุปสรรคสำคัญการเจรจาและการแลกเปลี่ยนนักโทษสงครามตลอดสงครามเกาหลีกองกำลังกว่า 50,000 นายถูกจับไปเป็นนักโทษทั้งสองฝ่ายหนึ่งในนั้นก็คือทหารจินกินกวนเดือนเมษายนปี 1953 เขากับคนอื่นเป็นร้อยถูกจับแต่เจียงโดนแก๊สน้ำตาและไม่ช้าก็หมดสติพอรู้ตัวเขาก็พบตัวเองอยู่บนรถบรรทุกในฐานะนักโทษสงครามนักข่าวสงครามฮงลูได้เขียนบทความส่วนใหญ่ในสภาพเลวร้ายของทหารที่ถูกจับหนึ่งในประวัติของเขาคือเฉลยสงครามเจียง เจียงกิงกวนเป็นฮีโร่เขาอดทนต่อความลำบากช่วงสงครามและทรมานหลังจากถูกจับเป็นนักโทษตามบันทึกนักโทษสงครามจีนบางคนต้องถูกสักบนร่างกายสักพวกนี้เป็นเครื่องหมายต่อต้านคอมมิวนิสต์ก็เพื่อให้เฉลยศึกได้อายทำให้ยากสำหรับพวกเขาที่จะกลับมาเหมือนคนอื่นในจีนเจียงอยู่ในหมู่ที่มีสักเขาบอกว่าคุณตัดแขนผมทิ้งก็ได้อย่าสักอะไรเลยผมเสียแขนดีกว่าให้คุณสักที่ผมแบบนี้ไม่เอาเฉลยศึกเหล่านี้อาจไม่รับรู้แต่ชะตาของพวกเขาอยู่ในมือของนักเจรจาระหว่างสหรัฐจีนและแม้แต่สหภาพโซเวียตประเด็นเฉลยศึกกลายเป็นปัญหาใหญ่ช่วงการเจรจาสงครามเกาหลีจีนและเกาหลีเหนือเรียกร้องให้เฉลยศึกทั้งหมดถูกส่งกลับประเทศของพวกเขาโดยเร็วนั่นก็แปลว่ากองกำลัง UN ต้องส่งคนจีนและเกาหลีเหนือกลับไปสู่บ้านเกิดของพวกเขาแต่กองบัญชาการ UN เชื่อว่านักโทษแต่ละคนก็มีทางเลือกของพวกเขาเองความตั้งใจของพวกเขาในการส่งกลับประเด็นเฉลยศึกยังคงไม่คลี่คลายมาตลอด2 ปีต่อมาหลักการนี้มีจุดยืนที่ส่วนของเหมาส่วนหนึ่งก็เพราะความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้นำสหภาพโซเวียตโจเซฟสตาลินสตาลินยินดีที่จะเห็นอเมริกันกับกองกำลัง UN เศร้าโศกอยู่ในสมรภูมิเกาหลีในขณะที่สหภาพโซเวียตก็ได้ประโยชน์ในสงครามเกาหลีไม่เพียงที่จะบ่อนทำลายอำนาจสหรัฐในสงครามเท่านั้นสตาลินยังอาจจะขายอาวุธให้จีนมากยิ่งขึ้นดังนั้นสตาลินยืนกรานในเงื่อนไขที่ดีกว่าเพื่อพรรคคอมมิวนิสต์เขาอยากจะเห็นการต่อสู้อีกทั้งนี้ก็เพื่อเป้าหมายทางการเมืองของตัวเขานั่นเองในเดือนมีนาคมปี 1953 สตาลินเสียชีวิตการตายของผู้นำโซเวียตเหมาเริ่มประเมินลำดับความสำคัญของเขาใหม่เดือนมิถุนายนปีนั้นทั้งจีนและสหรัฐก็พร้อมจะประนีประนอมการตัดสินใจนำไปสู่สถานะของเฉลยศึกการสงบศึกระหว่างจีนกับสหรัฐลงนามในวันที่ 27 กรกฎาคมปี 1953 นักข่าวฮงลูอยู่แนวหน้าตอนที่เขาได้ยินว่าการสงบศึก
เริ่มตอน3 ทุ่มของวันที่ 27 กรกฎาคม แต่ไม่กี่ชั่วโมงก็นำไปสู่ความตึงเครียด ที่แนวหน้ามีปืนใหญ่และระเบิดไม่หยุดหย่อนเลย มันเป็นทะเลเพลิงทั่วไปหมด มันตึงเครียดกว่าตอนไหนๆก่อนหน้านี้ แต่เราก็ดีใจมาก และตื่นเต้นที่รู้ว่าสงครามจบวันนั้น เรารู้สึกตื่นตันและตื่นเต้น ตอน3 ทุ่มทุกอย่างเงียบสงบ ขณะที่ความขัดแย้งในเกาหลีกำลังจะปิดลงสงครามอื่นค่อยๆตั้งเขาไกลไปทางใต้เวียดนามอยู่ในความรุนแรงของสงครามอุดมการณ์เช่นเคยไม่ช้าจีนพบตัวเองว่าเผชิญกับศัตรูสงครามเย็นสหรัฐเวียดนามปี 1954 ตลอด 8 ปีกองกำลังคอมมิวนิสต์นำโดยโฮจิมินห์ต่อสู้สงครามอุดมการณ์กับผู้อยู่ในอาณานิคมฝรั่งเศสและตัวแทนของพวกเขากองทัพแห่งชาติเวียดนามสงครามอินโดจีนครั้งแรกที่เรียกว่าจบลงด้วยข้อตกลงเจนีวาเวียดนามแบ่งออกเป็น2 ส่วนที่เส้นขนานที่ 17เหนือกับใต้ทางเหนือเวียดมินห์ที่เป็นคอมมิวนิสต์ควบคุมทางใต้รัฐบาลของโงดินเดียมสนับสนุนโดยสหรัฐข้อตกลงสร้างข้อกำหนดสำหรับการเลือกตั้งในเวียดนามภายใน2 ปีแต่ความสงบอยู่ได้ไม่นานพอการเลือกตั้งเกิดความล้มเหลวเวียดนามก็ตรงเข้าสู่สงครามกลางเมืองเหมายังเหนื่อยจากสงครามเกาหลีไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องกับการต่อสู้กับตะวันตกแต่ต้นปี 1963 ทัศนคติของเหมาที่มีต่อการยักย้ายของเวียดนามเหตุผลหนึ่งการแตกแยกในโลกคอมมิวนิสต์เวียดนามกลายเป็นสมรภูมิให้2 ประเทศคอมมิวนิสต์เพื่อที่จะเข้าแข่งขันในการควบคุมตอนที่สตาลินเสียชีวิตนิกิต้าครุชชอฟเข้าควบคุมพรรคคอมมิวนิสต์คณะกรรมการปกครองส่วนกลางคอมมิวนิสต์ครุชชอฟเริ่มใช้นโยบายที่เบี่ยงเบนไปจากวิธีของสตาลินครุชชอฟเริ่มวิจารณ์นโยบายของสตาลินแม้แต่สาธยายว่าสตาลินเป็นเผด็จการเหมาไม่อาจจะยอมรับสิ่งนี้ได้เหมารู้สึกว่ามันเป็นการโจมตีไม่เพียงสตาลินแต่ตัวเขาเองด้วยปักกิ่งเชื่อว่าจีนยังคงรักษานโยบายคอมมิวนิสต์แต่ว่าในขณะที่สหภาพโซเวียตหักหลังนโยบายเหล่านั้นเพราะครูชอฟทำการเปลี่ยนแปลงเหมาจึงเรียกครูชอฟว่าผู้แก้ไขใหม่มาวิจารณ์การขาดการสนับสนุนของมอสโกเพื่อปฏิบัติการปฏิวัติทั่วโลกและเพื่อพิสูจน์ประเด็นของเขาให้ความช่วยเหลือสนับสนุนโฮจิมินห์ในเวียดนามสิ่งนี้จะนำจีนเผชิญกับการต่อสู้กับอเมริกาอีกครั้งวันที่ 5 กรกฎาคมปี 1965 เหมาตกลงที่จะขนส่งช่างและกองกำลังปืนใหญ่มาช่วยเวียดนามเหนือ
พลปืนใหญ่ที่ถูกส่งไปเวียดนามคนหนึ่งคือวูเจิ้นไก่ ผมอยู่ในรายชื่อ ในเดือนมกราคมปี 1965 ผมอยู่ในหน่วยปืนใหญ่กองทัพอากาศในตอนนั้น วันที่ 3 พฤศจิกายนปี 1966 เราสู้ในสงครามเป็นครั้งแรก เครื่องบินสหรัฐโจมตีแค่ตอนที่ท้องฟ้ามีเมฆน้อย เราใช้ตาเปล่าในการมองหาเครื่องบิน ถ้าหากว่าคุณไม่เห็นเครื่องบิน ก็แปลว่าคุณก็ยิงไม่โดน ตอนนั้นทั้งสองข้างก็ยิงใส่กัน เราไม่แน่ใจนะครับว่าเครื่องบินพวกนั้นที่ถูกยิงร่วงนั้นเป็นของฝ่ายไหนกันแน่ แต่ว่าเรายิงเครื่องบินมาทั้งหมดก็59 ลำความช่วยเหลือของจีนในสงครามเวียดนามเปิดเผยน้อยกว่าสงครามในเกาหลีอย่างหนึ่งทหารของเหมาไม่สวมเครื่องแบบทหารจีน เราใช้เครื่องแบบทหารท้องถิ่นตอนที่เราไปต่างประเทศเราแจกเสื้อผ้าที่ดูเหมือนเครื่องแบบโรงงานไม่มีหมวกทหารมีแค่ที่ดูเหมือนหมวกเหล็กของทหารเวียดนามเท่านั้น พลปืนใหญ่อย่างวูไม่เป็นเพียงทหารคนเดียวกองทัพช่างอีก100,000 นายถูกส่งมาสร้างถนนและทางหลวง มีกองทหารสร้างทางรถไฟ และกองกำลังช่างมาทำงานซ่อมทางรถไฟไม่ว่าทางรถไฟที่ไหนพังจะมีระเบิดตลอดครับพวกเขาจะเร่งซ่อมทางรถไฟที่ถูกระเบิด การเผชิญหน้าต่อต้านอเมริกาของเหมาในช่วงสงครามเวียดนามอย่างไรก็ตามเป็นประเด็นซับซ้อนมันไม่ได้เป็นสงครามของคอมมิวนิสต์ที่ต่อต้านระบบนายทุนเสมอไปตอนที่ผู้นำเวียดกงเริ่มประจบสหภาพโซเวียตเหมารู้สึกถูกหักหลัง ความสัมพันธ์ระหว่างลัทธิเหมาของจีนกับเวียดนามเหนือของโฮจิมินห์ที่สนับสนุนร่วมกันแต่ว่ามันยังเต็มไปด้วยความตึงเครียดเพราะว่าลัทธิเหมาของจีนพยายามกำหนดนโยบายสำคัญในการเคลื่อนพลของเวียดนามเหนือจีนพยายามบอกคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือว่าคุณต้องเข้าร่วมกระบวนการปฏิรูปที่ดินในต่างจังหวัดของคุณเพื่อลบล้างชนชั้นเจ้าของที่ดินและยังลบล้างชนชั้นชาวนาร่ำรวยอีกด้วยแต่ว่าเวียดนามไม่พอใจกับสิ่งนั้นในปี 1968 คำแนะนำต่อต้านของเหมาคนเวียดตามเปิดการโจมตีกองกำลังสหรัฐในวันเทศกาลเต็กของเวียดนามที่รู้กันคือยุทธการตรุษยวนกองกำลังกว่า 40,000 นายถูกสังหารต่อเนื่องถูกโจมตีพร้อมๆกันทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินความสัมพันธ์ของเหมากับเวียดนามและโซเวียตตอนนี้อยู่ในวิถีทางที่ต่างไปเวทีที่จัดไว้สำหรับการวางตัวใหม่ในสงครามเย็นในเงาของสงครามอุดมการณ์ที่ดำเนินไประหว่างสหรัฐกับจีนในปี 1960 ความสัมพันธ์ของจีนกับคนใกล้เคียงอย่างเวียดนามกำลังเปลี่ยนไปสัญญาณแรกของความขัดแย้งปรากฏเหนือบทบาทกองกำลังจีนในเวียดนามเหมาแนะนำสงครามของผู้คนรวมพลชาวนาและชาวไร่สร้างการป้องกันแต่มอสโกเชื่อในภารกิจการโจมตีมาก
เวียดนามเหนือหนีห่างจากจีนมากยิ่งขึ้น และเข้าสนิทสนมมากขึ้นกับมอสโกในปี 1968 ถึง 1970 นั่นเป็นการเริ่มความแตกแยกหรือการหย่าร้างระหว่างจีนกับเวียดนาม ปี 1969 เหมาถอนกำลังของจีนทั้งหมดออกจากเวียดนาม เพื่อที่จะป้องกันจีน สู้กับสหภาพโซเวียต ผู้นำจีนเริ่มที่จะหาทางเลือกใหม่ ในการหาลู่ทางเข้าหาวิกฤตนานาชาติแห่งใหม่ เหมากล่าวภาษิตจีนต่อสาธารณชนว่าศัตรูของศัตรูคือเพื่อนของฉัน เมษายนปี 1971 โอกาสเกิดขึ้นจากที่ดูเหมือนเหตุการณ์ทางการเมือง การแข่งขันชิงแชมป์ปิงปองโลกจัดขึ้นในนาโกย่าญี่ปุ่น หลังจากการแข่งขันผู้เล่นอเมริกันเกลนโคเวนบังเอิญขึ้นรถผิดคันและมาอยู่รวมกับทีมของจีนขณะที่ผู้เล่นจีนทุกคนยิ้มแย้มไม่มีใครเข้าหาเขายกเว้นแชมป์ปิงปองจีนจวงเจ๋อตงสองคนสนทนากันและกันเป็นมิตรต่อกันทั้งหมดถูกจับตาโดยสื่อหลายล้านคนในจีนและสหรัฐติดตามอย่างใกล้ชิดขณะเหตุการณ์ถูกเปิดเผยในปักกิ่งเหมาเฝ้าสังเกตการแลกเปลี่ยนที่ดูเหมือนจะบริสุทธิ์ใจนี้วันต่อมาเหมาอนุมัติให้เชื้อเชิญทีมนักปิงปองอเมริกันให้อยู่เยือนจีนต่อการทูตปิงปองฟังดูเป็นเหตุการณ์เล็กๆแต่ว่ามันเกิดขึ้นเพราะจีนพร้อมกับเหตุการณ์อย่างนั้นเหตุการณ์เล็กๆเหล่านั้นเหมือนมันบังเอิญเกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดเอาไว้และเกี่ยวข้องกับคน2-3 คนแต่พวกเขาเป็นคนที่ถูกเวลาคราวนี้ประตูก็เปิดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 1972 นิกสันมาเยือนปักกิ่งเป็นครั้งแรกของประธานาธิบดีอเมริกันสำหรับเหมามันเป็นการยืนยันการมาถึงยังเวทีนานาชาติของจีน2 ทศวรรษของการเผชิญหน้าและการต่อต้านกับอเมริกาในที่สุดก็ให้ทางสู่ยุคแห่งการสนทนาเหมาในฐานะผู้นำจีนไม่เพียงมองการไกลเรื่องอุดมการณ์แต่เขายังเป็นคนมีเหตุผลพิจารณาถึงเหตุผลและผลประโยชน์รวมไปถึงความปลอดภัยของจีนอยู่เสมอทั้งสหรัฐและจีนใช้เวลาอีก6 ปีก่อนที่จะสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตแต่ปลายฤดูหนาวปี 1972 เมล็ดพันธุ์ก็ถูกฝังลงสงครามเย็นของเหมากับสหรัฐยุติลงจีนได้มองตัวเองในฐานะชาติที่อยู่ภายใต้วงล้อมกองกำลังจักรวรรดินิยมมายาวนานสงครามเย็นเป็นเครื่องก่อร่างและปั้นแต่งโลกทัศน์ของประชาชนจีนตอนนี้ความขัดแย้งและความตึงเครียดที่ปรากฏออกมาในหลาย10 ปีนั้นคือจีนที่พร้อมจะรับบทบาทใหม่